それが使命さその正義呼び覚ませ命をかけて熱い風受け止めろ永遠にがเสนอตอนผมชื่อแมกนัมเอสขณะนี้มีผู้ชมเข้ามาชมจนล้นสนามเลยนะครับนี่คือการแข่งขันฟุตบอลไอออลลีกระหว่างทีมดาร์กปรินซ์กับทีมซิลเวอร์แคสเซิลนะครับและเช่นเคยครับผู้ที่จะมาช่วยผมบรรยายในการแข่งขันครั้งนี้คือคุณโรกาซี่ผู้คร่ำวอดอยู่ในวงการฟุตบอลมาหลายปีครับครับสวัสดีครับเอาละครับสำหรับทีมสีดำคือทีมดาร์กปรินซ์ส่วนทีมคู่แข่งคือซิลเวอร์แคสเซิลจะใช้เป็นสีขาวครับเลือกสีไม่ได้เรื่องเลยนะครับสีขาวเป็นสีแสดงถึงความอ่อนแอชัดๆแบบนี้สงสัยจะมาเป็นเหยื่อของทีมดาร์กของเราซะมากกว่าละมังครับนั่นนะสิครับเอาละครับทีมซิลเวอร์แคสเซิลจะได้เคลียร์บอลก่อนนะครับเคลียร์บอลไปแล้วครับอ้าวเริ่มเล่นผิดกติกากันอีกแล้วนะครับบอลไปเข้าเท้าโกฟุตตัวทำประตูของดาร์กซะแล้วโกฟุตฉันอยู่ทีมเดียวกันนายยังทนไม่ได้เลยนะยังว่าถูกกติกาวันนี้ไม่ได้หรือยังไงแกพูดอะไรฟังแล้วน่าเบื่อชะมัดเลยเจ้าบ้ามาเลยดีกว่าเฮ้ยอ้าวทีมดาร์กปรินซ์เริ่มเล่นตามที่ถนัดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสิไม่เล่นต่อไม่เล่นคนได้ไงรู้ได้เนอะถูกกดมันก็ไม่สนุกกันสิจริงหรือเปล่าแต่เล่นแบบนี้ไม่ใช่ฟุตบอลแล้วไม่อยากรู้กลับบ้านไปแซ่เฮ้ยกะเฮ้ยเล่นมาดีๆหน่อยสิเตะบอลนี่ไม่ใช่เตะคนทำอะไรอ่ะไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะครับบอลถูกส่งให้กับริวเคนแห่งทีมซิลเวอร์ตอนนี้ไม่มีใครดักไว้ซะด้วยสิครับสบายมากแหมเล่นแบบนี้เขาเรียกว่าฟุตบอลที่ไหนกันเล่าไอ้พวกบ้าเอ้ยลูลี่คะพูดไอ้พวกบ้าไม่สุภาพนะแต่ดูพวกมันสิบ้าจริงๆนี่นาก็ไม่รู้สึกโกรธไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไรบ้างเลยหรือไงอะโกรธสิทำไมจะไม่โกรธพวกคนดูก็บ้าจริงๆเลยนะอ้าวเมื่อกี้พวกบ้าเหมือนกันก็โถเอ้ยทนไม่ไหวแล้วจิการพวกมันบ้างสินี่อย่านะเจ๊กหรือไปแล้วยังไงหน่อยเนี่ยนี่ใช่แล้วต้องอย่างนั้นสิพวกเราจะไม่เล่นสกปรกเด็ดขาดจำเอาไว้เสร็จแล้วเกมนี้เป็นของเราแน่ผิดกติกาครับท่านผู้ชมผู้เล่นซิลเวอร์แคสเซิลใช้มือรับลูกบอลเฉยแหละครับให้เป็นลูกฟรีคิกเตะกินเต่าขอโทษนะครับทุกคนฉันเผลอตัวเอามือไปรับลูกอ่ะอย่าคิดมากเลยนะแค่ลูกฟรีคิกเท่านั้นทุกคนพยายามเขาหน่อยนะเอาเลยนะลุยมันเลยแย่แล้วซิลกี้สบายมากอย่านะฮิวร้ายกาจที่สุดเลยทำอะไรอย่างนี้เนี่ยประตูไปแล้วนะไป1-0เข้าไปแล้วครับโปฟุตใช้พลังโจมตีได้อย่างน่าชมเชยนะครับนี่แหละครับรสชาติของการชมฟุตบอลไอออลลีกมันจริงๆครับมาเลยเฮ้ยน้อยเนี่ยบ้าจริงเลยใช่บ้าแต่ทำไมทีมซิลเวอร์แคสเซิลไม่ถอนตัวไปจากไอออลลีกสักทีนะครับเพราะแต่เล่นสุภาพทนดูไม่ได้จริงๆอาจจะว่าไปแล้วนะครับมันเป็นความคิดที่ไม่เข้าท่าของโค้ชเอ็ดมันกินโจเลยนะครับสมัยนี้นะเขาไม่สนใจคำว่าน้ำใจนักกีฬากันแล้วล่ะครับที่จริงมีทีมที่อ่อนแอซะมากก็ทำให้วงการฟุตบอลไอออลลีกสนุกขึ้นนะครับจริงไหมครับครับใช่แล้วครับอ้าวอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยล่ะครับเนี่ยทำไมจะต้องเล่นรุนแรงแบบนั้นด้วยยิงประตูให้มันดีกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไงแกนี่พูดพล่อมน่าเบื่อชะมัดเลยเกิดขี้คลาขึ้นมาได้ยังไงฉันส่งบอลให้แกไม่ได้ส่งให้เพื่อให้แกเล่นแบบสกปรกจนน่าเกลียดอย่างนั้นนะเข้าใจไหมฮะอ๋อขอโทษที
งั้นคราวหน้าฉันจะส่งบอลให้แกมั่งนะ ถ้ามีใครเข้ามาขวางแล้วก็ ฉันจะจัดการมาซะให้เรียบเลย แล้วแกก็ยิงประตูเลยกันแล้วกันจะมากไปแล้วฉันอยากเล่นบอลต่างหากแล้วสองคนนั้นทำอะไรกันอยู่ รีบแข่งต่อเร็วๆเข้าซิจัดการถล่มพวกซิลเวอร์แคสเซิลให้เรียบไม่มีทางหรอกฉันไม่อยากทนอยู่กับทีมขี้โกงแบบนี้ต่อไปแล้วขอลาออกตั้งแต่วันนี้เลยอ้าวเกิดอะไรขึ้นล่ะครับมักวินดี้ตรงกลับเข้าไปที่ข้างสนามเลยนะครับท่านผู้ชมครับไม่ทราบว่าจะมีแผนอะไรนะครับหรือว่าคิดว่าจะแข่งกับทีมซิลเวอร์แคสเซิลหรือไม่จำเป็นจะต้องลงแข่งครบทุกคนก็ไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าไม่มีมักวินดี้อยู่ด้วยการแข่งขันก็เหงาแย่นะครับ จริง เนี่ย ด้วยสิครับอ้าวเริ่มแข่งต่อแล้วเป็นไรหรือเปล่าเดี๋ยวจะรีบหามไปเลยก็แล้วกันลูลี่ฝากด้วยนะ ค่ะริวเคน สบายมากครับ แค่ตกลงมาเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรเสียหายเลย จะรีบกลับไปแข่งต่อนะครับ พยายามหน่อยนะ แกจะลาออกง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงมักวินดี้ทำไมจะไม่ได้ ผู้จัดการทีมยังไม่ตกลงเลยไม่ใช่เหรอเรื่องนั้นฉันไม่สนหรอกนะเฮ้ยโอ้โหหยุดนะแกเป็นนักแข่งฟุตบอลที่สำคัญของวงการแล้วทำไมต้องลาออกจากทีมดาของเราด้วย นักฟุตบอลที่สำคัญ จะล้อเล่นดีกว่านะใครอยากจะเล่นอยู่ในทีมสกปรกแบบนี้ฉันไปดีกว่าเล่นสกปรกเนี่ยนะจะเป็นอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยถ้าเสียเราก็ซ่อมให้เอาไหมอาการของฉันปกติดีทุกอย่างไอ้ที่เสียน่ะมันสมองของแกต่างหากที่คิดว่าฟุตบอลก็คือการทำลายทีมคู่ต่อสู้แบบนี้โอ้ด่าเราเดี๋ยวกันมาร์คเวนดี้ถ้าแกทำให้ผู้จัดการทีมโกรธอนาคตในวงการไอออนลีกของแกต้องจบไปด้วยนะลาก่อนอุ้ยจะมองนั้นมันเป็นอะไรของมันวะเนี่ยฮะ เข้าประตูไปแล้วหมดเวลาการแข่งขัน ไม่เป็นไรแล้วนะ เดี๋ยวแกจะต้องหลุดเป็นชิ้นๆอยู่แล้วหมดเวลาการแข่งขันแล้วครับทีมดาร์ฟินส์เป็นฝ่ายชนะมาร์ควินดี้อย่างนั้นเลยมันเริ่มคิดเป็นแล้วล่ะสินะสัญญาของมันก็หมดตอนเที่ยงวันนี้ด้วยแต่ว่าจะต่อสัญญาหรือว่าจะทำลายสัญญาทิ้งไปเลยก็ย่อมได้เราต้องได้ตัวมันกลับมาเดี๋ยวนี้นะไปเอาตัวมันกลับมาระบบความเคลื่อนไหว 40% ระบบสายไฟฟ้า 50% หรือยังมีระบบจัดความระดับความคิดกับความเข้าใจ ส่วนระบบปฏิกิริยาตัวตอบเสียไปเลยครับ แค่นั้นน่ะเหรอ กรอบป้องกันส่วนท้องเสียหายหมดเลยครับแย่แล้ว แล้วยังไงอีก ส่วนเก็บพลังก็เสียหายครับ แล้วทำยังไงถึงจะหาย ต้องแล้วแต่อุปกรณ์ละครับ เมื่อคืนเราเพิ่งจะได้รถมาใหม่ซะด้วยนะฮะ แต่ก็ยังดีนะเนี่ยฮะที่ทีมของเรามีสตาฟเก่งๆแบบเนี้ยฮะ เพราะโค้ชดีต่างหากแล้ว เพราะผู้จัดการดีกว่ามั้งครับ หืม เอาเถอะนะถ้างั้นช่วยซ่อมให้ใช้ได้ก่อนเที่ยงพรุ่งนี้ด้วยนะ ถ้าเร็วก็คงจะเสร็จเย็นนี่แหละครับ ก้อยครับ เอาละต้องให้ทันวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยง งั้นคืนนี้ต้องโทรบอกแม่เด็กดีกว่าต้องอยู่ดึก เอาล่ะ งั้นเราต้องสร้างหมดทุกคนเลยจะได้ทันพรุ่งนี้ ครับผม เป็นไรไปเจส คือ มาร์ควินดี้ซึ่งอยู่ดีๆก็เดินออกจากสนามแข่งขันไปกลางคันในการแข่งขันของวันนี้นะคะแหล่งข่าวแจ้งว่าเขาได้ขอลาออกจากดาร์กรินไปแล้วนะคะและหลังจากนั้นมาร์ควินดี้ก็ได้ไปขอเข้ากับทีมอื่น แต่ก็ไม่มีทีมไหนยอมรับเขาเข้าร่วมทีมเลยสักทีมเดียว ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเขาจะทำยังไงต่อไปหุ่นยนต์ไอออลิกถ้าไม่มีทีมสังกัด ก็ไม่แตกต่างอะไรกับซากเหล็กตัวหนึ่งเท่านั้นเองเลยนะคะนี่ถ้าคุณมาร์ควินดี้ของดิฉันยอมกลับไปเข้าทีมดาร์กรินเหมือนเดิมแล้วก็จอร์จี้เขาจะดีใจมากเลยล่ะค่ะ นี่เฮ้ยมาร์ควินดี้จริงๆด้วย เฮ้ยพวกเรา มาร์ควินดี้จริงๆด้วย เฮ้ยไม่มีสีดำแล้ว เอาออกแล้วเด้ ขอลายเส้นหน่อยสิฮะ ผมด้วย ผมด้วยวะ ขอลายเซ็นเหรอนี่ทุกคนชอบทีมดาร์กปรินซ์มากเลยเหรอ ใครบอกนะเดือดที่สุดเลยตั้งหากอ่ะ ทีมพนันเนี่ย ถ้างั้น แต่สำหรับมาร์ควินดี้เนี่ยยกเว้นนะ เพราะไม่เคยเล่นสกปรกเลย เพราะงั้นนะพอเราได้ข่าวว่าลาออกจากทีมก็ดีใจมากเลยละจริงด้วยแต่ว่าคราวนี้จะไปเข้าทีมอะไรแล้วคะ ไม่รู้สิ ยังไม่ได้ตัดสินใจเลย เล่นฟุตบอลไม่ได้แล้วเหรอ ไม่หรอก ฉันเล่นได้แต่ฟุตบอลเท่านั้น งั้นก็ไปเข้ากับทีมซิลเวอร์แคสเซิลเนี่ย ซิลเวอร์แคสเซิลเหรอ ใช่แต่เป็นแฟนของทีมนี้กันนะ
คงจะไม่ได้หรอก อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมเหรอก็ทีมนั้นอ่อนเกินไปสิฉันเองก็เหมือนกับมนุษย์นั่นแหละต้องหาเงินมาซื้อน้ำมัน ซื้อเชื้อเพลิงมากินเพื่อความอยู่รอด ถ้าอยู่ทีมซิลเวอร์แคสเซิลแล้วจะอยู่ได้ยังไงแมวหน้าอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิใครๆเขาก็แปลกใจกันทั้งนั้นนะว่าทำไมทีมนี้ถึงยังไม่ถอนตัวจากวงการฟุตบอลสักที เพราะงั้นนะสิถ้ามาร์ควินดี้ยอมเข้าทีมซิลเวอร์แคสเซิลนะทุกคนต้องตกใจแน่ๆเลยอ่ะขออะไรเส้นหน่อย อ๋อ ไม่ว่าจะเข้ากับทีมไหนเราก็ยังเชียร์มาร์ควินดี้อยู่ดีอะนะ ขอบใจมากนะระวังระวังแต่คิดจะทำอะไรกันแน่เนี่ยจะฆ่าคนหรือยังไง ถ้าเป็นมักเวนดี้แห่งทีมดาร์คพรินซ์แล้วก็บอลเมื่อกี้น่ะรับได้สบายมากเพราะเขาเป็นคู่หูของฉัน แต่ฉันไม่ใช่สมาชิกของทีมดาร์คพรินซ์ฉันตัดขาดจากพวกแกแล้วนี่นะ มันก็ไม่แน่หรอกนะผู้จัดการบอกให้ฉันมาตามตัวแกกลับไป แต่ฉันไม่คิดจะกลับไปหรอกไปบอกผู้จัดการด้วยกันแล้วกัน จงโง่เอ้ยคิดว่ายังมีที่อื่นที่จะไปได้อีกหรือไงกันนะ ไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรอกนะลาก่อน เหรอ รีบกลับบ้านไปซะ จะกลับเดี๋ยวนี้ฮะ ครับถ้างั้นไปก่อนนะครับมักวินดี้ สู้นะอย่ายอมแพ้ กองเชียร์น่ารักเหลือเกินนะ ไม่เกี่ยวกับแกสักหน่อย แกคิดดีแล้ว แกรู้ไหมว่าได้ลาออกจากทีมที่เก่งที่สุดในวงการฟุตบอลเถอะ ฉันได้ลาออกจากทีมที่สกปรกที่สุดในวงการฟุตบอลต่างหาก เข้าใจแล้ว ฉันจะได้กลับไปบอกผู้จัดการว่าแกซ่อมยังไงก็ใช้การไม่ได้อีกต่อไปเพราะว่าหุ่นที่บ้าไปแล้วเนี่ยซ่อมยังไงก็ไม่หาย จะมากไปแล้วนะ ใช้น้ำมันอย่างดีซะด้วยนะเนี่ย นายเป็นใครกันแน่เนี่ย คนที่รู้ว่านายควรจะเดินไปทางไหนนะสิ ว่าไงนะแกเป็นใครกันแน่เนี่ย แล้วแกจะมารู้อะไรดีเท่าฉัน หัวใจของนายก็มีคำตอบอยู่แล้วเนี่ย ต่อไปนี้ก็ทำตามความต้องการของนายเถอะ เยี่ยวไม่พอนะเนี่ยฮะถ้าจะเอามันต่อก็ไม่แข็งแรงพอเหมือนกัน อ้าวงั้นเอานี่ไป เดี๋ยวผมจะเอานี่ไปต่อกันแล้วกัน นายคิดว่าไง เออ ใช้วิธีเหมือนทีมดักอ่ะ ทำไมล่ะ ก็เพื่อชัยชนะนะสิเล่นสกปรกเพื่อให้ชนะก็จะเป็นเหมือนกันนะ แต่ว่าโค้ชบอกว่าให้พวกเราเล่นอย่างขาวสะอาดนี่นะ อ้าวแล้วนายจะอยู่อย่างเงี้ยเหรอฮะ ถ้าแข่งไม่ชนะจะแข่งไปทำไมกัน จริงด้วย ถ้าเราชนะคนดูก็ชอบ แล้วเราก็ได้เงินรางวัลด้วย ทีนี้จะซื้อเครื่องนี้แค่ไหนก็ได้ จริงเราจะได้ซ่อมแล้วก็ใช้ชิ้นส่วนที่ดีกว่านี้ด้วยใจเอ้ย อ้าขอโทษจ้ะตกใจกันมากเลยเหรอ ผู้จัดการไม่ต้องหรอกครับ ผมถือให้เองดีกว่านะครับ จริงสิเจ๊กน่ะหายไปไหนแล้วเนี่ย สงสัยมัวไปนั่งเหม่ออยู่ที่ไหนละมั้ง เห็นมีเรื่องคุยกับโค้ชอยู่อ่ะ อ๋อ ยังไงก็จะไปอย่างนั้นเหรอ ขอโทษนะครับ ผมทนอยู่ต่อไปแบบนี้ไม่ได้แล้ว อยากจัดการกับพวกมันด้วย งั้นเหรอแล้วบอกผู้จัดการหรือยัง โค้ชช่วยบอกให้ผมด้วยกันแล้วกันนะฮะผมเห็นหน้าผู้จัดการแล้วพูดไม่ออกครับ แล้วคิดหรือยังว่าจะไปไหน ยังเลยครับ แต่คิดว่าคงจะไม่มีปัญหาหรอก งั้นเหรอ อะไร ไม่ได้จ้างมานอนนะ ยุย แต่ช่างใหญ่ อะไรอีกล่ะ มีแขกมาขอพบผู้จัดการครับ พบผู้จัดการอย่างนั้นล่ะ อย่างเงี้ย ไปบอกเขาด้วยว่าตอนนี้ผู้จัดการไม่ว่างอะนะ ครับ เอาผู้จัดการรู้สึกว่าจะมีแขกมารอพบนะครับ ผู้จัดการ เอ๊ะว่าไงคะ ให้ผมเข้าทีมซิลเวอร์แคสเซิลโดยคนได้ไหมครับ ฮะ ไม่น่าเชื่อเลยครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆ มักวินดี้ของเราไปอยู่กับทีมที่อ่อนที่สุดในวงการนะครับ มาอยู่กับทีมซิลเวอร์แคสเซิลแบบนี้ไม่ทราบว่าคิดยังไงเหมือนกันนะครับ เนี่ย ไม่น่าเลย ให้ตายสิ
เคยเป็นนักฟุตบอลอันดับหนึ่งแต่ตอนนี้กลับตกระกำลำบากซะแล้วล่ะครับ โมทำอะไรอยู่จี้จัดการมันเลยอย่ามาเล่นได้อีกก็แล้วกัน คิดว่าจะทำอย่างที่พูดได้หรือยังไงเฮ้ย ใช่ยออยากได้ทำไมเลย เจ้า เฮ้ยอ๋อเอ้ย หมูทำอะไรกันอยู่ มาทางนี้เร็วไม่ใช่ทางหรอกย่าย่าเฮ้ยมาแล้วครับท่านผู้ชมลูกเตะซิกแซกของบัควินดี้ทีมดาร์กเตรียมตั้งรับเต็มที่ครับ โอ้ยรู้อยู่แล้วว่าประตูทีมดาร์กฝีมือร้ายกาจแค่ไหนอะฮะ ดีแล้วจัดการเลย อย่าปล่อยมันทำตามใจได้มากกว่านี้ เอาละครับโกฟุตได้บอลไปแล้วครับ โอ้โหยอดจริงๆเลยครับ เยี่ยมมากเลยครับเดี๋ยวกี้อย่าฝืนดีกว่านะ ผมจะพยายามครับ ก็ ปาฏิหาริย์จริงๆนะครับ บอลยังไม่ตายไม่เข้าเลยครับ ไม่ไหวหรอกครับเพราะประตูทีมซินเวอร์ถูกทำลายไปแล้วนี่นา ทำแบบนี้มันมากไปแล้วจะมาขวางดีกว่านะเดี๋ยวแกจะได้เห็นซากสมาชิกใหม่ละ โค้ชคะ กรรมการขอเปลี่ยนตัวประตู เปลี่ยนประตูได้1 คน เปลี่ยนประตูได้1 คน ไปเลย เปลี่ยนตัวประตูได้ เฮ้ยอะไรเนี่ยฮะแกรับลูกเตะของฉันได้ แกเป็นใคร ฉันมีชื่อว่าแมกนัมเอส อะไรกันเนี่ย รับลูกเตะของโกฟุตได้ด้วยมือเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมครับทีมซิลเวอร์มีคนเก่งแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยเหลือเชื่อจริงๆ อะไรกันเนี่ย เอาแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย การมันซะไม่ต้องสนใจบอลทำลายมันไว้นี่ซะเลยจริงๆเลยนะอย่างนี้สิเยี่ยมบอลลอยโด่งไปแล้วครับ มักวินดี้กระโดดขึ้นมาแล้วครับโอ้โหอะไรกันเนี่ยยังกับกังหันลมเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่น่าเชื่อเลยครับ มักวินดี้ใช้ลูกเตะซิกแซกมาดัดแปลงครับ แล้วก็ยิงลูกลงพื้นให้ลูกจมดิน ลูกบอลดำดินตรงไปที่ประตูเลยครับ จะเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยขอชมนะครับ โอ้ยสั้นไปหน่อยเยอะเอาละคราวนี้เสร็จแน่เข้าไปแล้วครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆครับซิลเวอร์แคสเซิลได้ประตูแล้วครับเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วดูลี่เป็นไงเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกใช่ไหมนี่ละที่เขาเรียกว่าฟุตบอลละครับท่าน มักวินดีลงโทษระดับ2เลย ครับทราบแล้วครับ มาร์ควินดี้หมายเลขรหัส 000201 บล็อกเอส เอ๊ะเจ้าระดับ2เลยเหรอเนี่ยคุณจะโกรธมากสินะ มักวินดี้ของเรายอดจริงๆเลยครับมักวินดี้เป็นอะไรไปนะ อะไรอะเกิดอะไรขึ้นเหรอ เจ้าโง่เอ้ยอย่าขัดคำสั่งผู้จัดการเองนี่นะ โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ เอาแล้วนะ เป็นอะไรไปหรือเปล่าน่ะ ร่างกายฉันทำไมมันปวดอย่างกับถูกเผาอย่างนี้นะ